วิภูษาจินตบุตรลูกสาวคนเดียวของนายประวีณจินตบุตรรับมั่นนักธุรกิจหนุ่มนายพงษ์ระพีดิษฐาพงษ์เธออยากจะมีผัวจนต้องใช้วิธีป่าเถื่อนแบบนี้เลยอ่ะเธอเป็นใครกันแน่เนี่ยฮะ เพิ่นเป็นอีพ่อของหนูค่ะ ลูกจะไม่โดดเดี่ยวอีกแล้ว พ่อจะชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างให้ มีผู้สาวน้องพี่ ที่เธอเปลี่ยนใจยอมมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเพราะเธอตั้งใจจะแก้แค้นคุณอาประวินกับครอบครัวนี่เอง น้องใจนี้ เราสองคนจะต้องทำทุกอย่างเพื่อกำจัดนางบัว